าสู่กันฟัง Audio Voice by D Social Media สวัสดีครับต่อยโดนยอดปังนะครับเล่าสู่กันฟังครับเรายังอยู่กับหนังสือ The Purple Cow นะครับการตลาดแบบบัวสีม่วงนะครับวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของแนวคิดที่จะแพร่กระจายหรือแนวคิดที่จะประสบความสำเร็จนะครับเขาคิดกันยังไงนะแน่นอนครับแบรนด์หรือผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอใหม่เนี่ยนะไม่ได้เป็นอะไรที่มากไปกว่าแนวคิดหนึ่งแนวคิดนะครับแนวคิดที่แพร่กระจายและมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าเนี่ยผมเรียกแนวคิดที่แพร่กระจายเหล่านี้ว่า ไวรัสนะครับไวรัสแนวคิดนะฮะนักแพร่กระจายนะครับแนวคิดเป็นกุญแจสำคัญครับที่จะแพร่กระจายไวรัสแนวคิดนะครับคนเหล่านี้เนี่ยเป็นมืออาชีพในการบอกต่อสินค้าหรือบริการใหม่ๆกับเพื่อนร่วมงานกับเพื่อนฝูงคนรักนะครับนักแพร่กระจายแนวคิดเนี่ยได้รับความเชื่อถือจากคนรอบข้างครับนะฮะเป็นกลุ่มคนที่จะแพร่กระจายนะครับแล้วก็สนับสนุนไวรัสแนวคิดเนี่ยต่างๆออกไปนะครับจริงอยู่ที่กลุ่มบุกเบิกหรือว่ากลุ่มนำสมัยเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มแรกที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณนะแต่ถ้าพวกเขาไม่ใช่นักแพร่กระจายแนวคิดเนี่ยพวกเขาก็จะไม่ได้ช่วยแพร่กระจายแนวคิดตัวเนี้ยไปให้กับคนอื่นรู้จักได้อย่างกว้างขวางมากพอนะครับไม่ว่าจะเป็นเพราะอยากครอบครองแนวคิดนั้นแบบเก็บไว้กับตัวหรือเพราะว่าไม่มีความน่าเชื่อถือหรือว่าศักยภาพมากพอที่จะไปพูดต่อหรือว่าบอกต่อได้นะครับทุกตลาดเนี่ยมีนักแพร่กระจายนะอยู่เพียงแค่นิดเดียวมีไม่ค่อยเยอะนะพวกเขามักจะอยู่ในกลุ่มนำสมัยนะครับแต่ก็ไม่เสมอไปเพราะว่าการค้นหาแล้วก็โน้มน้าวใจของกลุ่มนักแพร่กระจายแนวคิดเนี่ยนะถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะเป็นการสร้างไวรัสที่สำคัญมากๆเลยอย่างหนึ่งนะครับแล้วเราจะสร้างแนวคิดที่จะแพร่กระจายได้อย่างไรนะครับคำตอบก็คืออย่าพยายามสร้างผลิตภัณฑ์สำหรับทุกคนนะเพราะผลิตภัณฑ์แบบนั้นเนี่ยไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับใครเลยนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์สำหรับคนทุกคนเนี่ยมันต่างออกไปนะคืออย่าพยายามที่จะสร้างสินค้าที่เหมาะกับคนทุกคนเพราะแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะวิธีการแทรกตัวเข้าไปในตลาดนะครับกระแสหลักคือการจับตลาดเฉพาะกลุ่มครับนะแทนที่จะพุ่งเป้าไปที่ตลาดใหญ่นะการทำเช่นนี้เนี่ยจะทำให้คุณได้สัดส่วนส่วนแบ่งของการตลาดหลักก่อนได้ส่วนหลักก่อนจากนั้นเนี่ยค่อยสร้างให้เป็นกระแสนะค่อยสร้างให้เป็นไวรัสแนวคิดนะโดยมุ่งให้ครอบคลุมตลาดเฉพาะกลุ่มที่จะตอบสนองต่อผลิตภัณฑ์ที่คุณนำเสนออย่างแท้จริงนะครับคนกลุ่มนำสมัยเนี่ยที่อยู่ในตลาดเฉพาะกลุ่มนี้เนี่ยจะกระตือรือร้นที่จะฟังสิ่งที่คุณโฆษณามากขึ้นนะครับส่วนนักแพร่กระจายแนวคิดในตลาดเดียวกันนะก็มีแนวโน้มที่จะพูดถึงผลิตภัณฑ์ของคุณมากขึ้นเช่นกันนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตลาดนี้ยังแค่พอที่นักแพร่กระจายแนวคิดเพียงไม่กี่คนเนี่ยจะสามารถทำให้แนวคิดนะครับของคุณแพร่กระจายออกไปราวกับไวรัสนะครับหลังจากนั้นเนี่ยหากคุณทำได้ดีและก็โชคดีพอผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยก็จะแพร่กระจายออกไปได้ไกลยิ่งขึ้นนะครับเมื่อครอบครองตลาดเฉพาะกลุ่มนี้ได้แล้วเนี่ยคุณจะสามารถครอบครองตลาดใหญ่ได้ในเวลาต่อมานะครับมีแนวคิดเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ผลิตภัณฑ์กลายเป็นกระแสนิยมบางผลิตภัณฑ์ก็ตรงกันข้ามครับเมื่อไวรัสแนวคิดเกิดขึ้นนั่นเป็นเพราะว่าปัจจัยต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นไวรัสแนวคิดนั้นเนี่ยทำงานสอดคล้องกันแล้วแนวคิดของคุณเนี่ยแพร่กระจายได้ง่ายแล้วก็ลื่นไหลแค่ไหนนะผู้คนแพร่กระจายมันไปบอกเพื่อนๆนะครับของพวกเขาเนี่ยบ่อยแค่ไหนแค่นั้นเองนะกลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยมีความแน่นแฟ้นเพียงใดนะพวกเขาพูดคุยแลกเปลี่ยนปรึกษาหารือกันบ่อยหรือเปล่านะพวกเขาเชื่อใจกันไหมพวกเขามีแนวโน้มที่จะสนับสนุนแนวคิดของคุณแค่ไหนนะครับการแพร่กระจายนี้
มีความมั่นคงมากน้อยเพียงใดนะครับมันจะเป็นแค่กระแสนิยมช่วงหนึ่งนะที่แพร่กระจายแล้วสิ้นสุดอย่างรวดเร็วหรือมันมีโอกาสเติบโตนะครับซึ่งมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถลงทุนกับมันได้เป็นเวลานานนะครับให้นำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆทั้งหมดของคุณมาวิเคราะห์ในแง่มุมเหล่านี้ครับแล้วก็คุณจะพบว่าผลิตภัณฑ์ไหนบ้างที่มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นกระแสนิยมผลิตภัณฑ์เหล่านั้นคือผลิตภัณฑ์ที่เหมาะต่อการเปิดตัวของคุณเรื่องที่นักการตลาดเข้าใจผิดกันอย่างแรงเลยเนี่ยนะครับผู้เขียนเขาบอกว่าปัญหาของหนังสือนะครับ Causing the Shame นะครับ The Tipping Point รวมถึงหนังสือ Unleashing the Idea Virus เนี่ยนำเสนอเนี่ยมีคนเข้าใจผิดกันเยอะมากนะครับนักการตลาดที่อ่านหนังสือพวกเนี้ยนะคือสรุปเอาเองว่าแนวคิดที่ผู้เขียนเนี่ยนำเสนอนะเป็นลูกเล่นที่สามารถนำไปใช้ได้เรื่อยๆนะครับไม่ก็สรุปแนวคิดเหล่านั้นคือสามารถเติบโตและทำงานได้เองโดยอัตโนมัติทำนองว่าจู่ๆแนวคิดก็กลายเป็นไวรัสแนวคิดอาจจะก้าวข้ามนะครับช่องว่างของกราฟจากกลุ่มนำสมัยไปสู่กลุ่มตามสมัยได้เองโดยที่เราผู้บริโภคนะครับทำหน้าที่ในการบอกต่อแพร่แนวคิดแบบปากต่อปากไปเรื่อยๆนะครับที่คุณต้องทำก็แค่นั่งรอความสำเร็จนะซึ่งผิดมากนะผิดยังไงครับบริษัทเหล่านี้น่าสงสารมาก P&G Nike Colgate Palmolive ก้มหน้าก้มตาลงทุนถึงหลัก 4,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีเพื่อทำโฆษณานะครับในทำนองนั้นนะแต่รู้ไหมครับว่าแท้ที่จริงแล้วทั้งหมดนั้นเนี่ยเป็นเรื่องเข้าใจผิดแม้ไวรัสแนวคิดเนี่ยอาจจะได้มาแบบโชคช่วยในบางครั้งเช่นเพลง Macarena นะครับที่เคยดังก่อนหน้านี้นะครับแต่ถ้าว่าเรื่องความสำเร็จของผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เกิดจากการออกแบบผลิตภัณฑ์มาให้ประสบความสำเร็จตั้งแต่แรกการตลาดในโลกยุคที่หมดความนิยมในสื่อโทรทัศน์ไม่ใช่เรื่องของการส่งเสริมแต่งผลิตภัณฑ์ให้น่าดึงดูดน่าสนใจน่ารักน่าขบขันเนี่ยหลังจากที่มันถูกลบออกนะครับหลังจากที่มันถูกออกแบบและผลิตออกมาแล้วเนี่ยแต่เป็นเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มีแนวโน้มที่จะแพร่ระบาดตั้งแต่ต้นต่างหากผลิตภัณฑ์ที่ถูกออกแบบมาให้แพร่กระจายไปสู่คนหมู่มากเนี่ยจะทำให้คนในกลุ่มทันสมัยแล้วก็กลุ่มตามสมัยเนี่ยที่เป็นคนส่วนใหญ่ที่รู้สึกว่าปลอดภัยที่จะซื้อนะครับแล้วก็ใช้ตามพวกกลุ่มคนนำสมัยนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าผลิตภัณฑ์ที่ไม่ถูกออกแบบมาให้เป็นแบบนั้นนะครับผลิตภัณฑ์ที่ควรค่าแก่การบอกต่อเท่านั้นที่จะถูกบอกต่อความพยายามแล้วก็เงินจำนวนมหาศาลที่คุณเคยทุ่มให้กับโฆษณาทางโทรทัศน์แล้วก็สื่อพิมพ์เนี่ยตอนนี้ควรนำมาใช้กับการลองผิดลองถูกและปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้นนะครับยังไงเสียนะครับตลาดยุคปัจจุบันก็ต้องใช้เวลาและก็เงินมากกว่าในอดีตที่ผ่านมาอยู่แล้วครับคุณก็แค่ลงทุนกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็อาจจะลองผิดลองถูกซ้ำไปซ้ำมาอยู่พักสักระยะหนึ่งนะฮะคือจงจำไว้ให้ขึ้นใจว่าวัวสีม่วงไม่ใช่ทางลัดนะครับไม่ใช่ทางลัดราคาถูกแต่มันคือกลยุทธ์ที่ดีที่สุดนะครับหรืออาจจะเป็นแค่เพียงกลยุทธ์เดียวนะครับในการเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดให้กับธุรกิจของคุณนะแล้วก็บัวสีม่วงไม่ใช่ของราคาถูกครับแต่มันได้ผลนะเราควรทำความเข้าใจเสียใหม่ครับว่าการลงทุนกับบัวหรือผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดยิ่งกว่าการซื้อโฆษณาในรายการทีวีใหญ่ๆแล้วใครล่ะที่จะสนใจฟังนะครับผู้เขียนบอกว่าผมรู้สึกละอายใจที่พูดเกินจริงไปหน่อยครับด้วยความวิตกกังวลเรื่องของการล่มสลายของกลุ่มอุตสาหกรรมโทรทัศน์แล้วก็คาดการถึงการสิ้นสุดลงนะครับของสื่อแขนงต่างๆทำให้ง่ายที่จะสรุปว่าการโฆษณาใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปเนื่องจากผู้บริโภคหนี
นะครับแล้วก็ไม่สนใจมันอีกแล้ว แน่นอนครับว่านั่นไม่ใช่ความจริงโฆษณายังคงใช้ได้ผลอยู่เพียงแต่อาจจะไม่ได้ผลเท่าหรือคุ้มเท่าในอดีตนะครับฉะนั้นโฆษณาก็ยังพอจะดึงดูดความสนใจแล้วก็เพิ่มยอดขายได้บ้างนะครับแล้วแม้ว่าการทำโฆษณานะครับเน้นตลาดเฉพาะกลุ่มจะทำให้ผลคุ้มค่ามากกว่านะแต่การตลาดแล้วก็โฆษณาส่วนใหญ่กับไม่ทำเช่นนั้นครับเพราะโฆษณาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเหมือนพายุเฮอริเคนฮะที่พัดตลาดแบบกว้างๆแล้วก็เข้าถึงทุกคนเหมือนกันหมดเลยนะครับโดยไม่คำนึงว่าคนเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นใครหรือต้องการอะไรนะครับนั่นทำให้เกิดความสูญเปล่าครั้งใหญ่ซึ่งความสูญเปล่านั้นก็อาจจะมากพอที่จะทำให้อ้างได้ว่าโฆษณาของคุณไม่ได้ผลอีกแล้วนะครับจริงอยู่ที่บางครั้งเนี่ยพายุเฮอริเคนเนี่ยทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลาพยายามฝ่าด่านคนกลุ่มนำสมัยเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มคนส่วนใหญ่ของกราฟนะครับเนื่องจากผู้บริโภคนะครับทั้งตลาดก็ต้องการสิ่งหนึ่งนะรู้ตัวว่าพวกเขาต้องการสิ่งนั้นและยินดีที่จะรับฟังคุณแต่ประเด็นหลักก็คือมันเกิดขึ้นแค่บางครั้งเท่านั้นนะครับบางครั้งในที่นี้เนี่ยหมายถึงอะไรที่เกิดขึ้นน้อยมากนะครับแทบเรียกได้ว่าเป็นความสูญเปล่านะฮะที่เรียกว่าเป็นความสูญเปล่าเนี่ยก็เพราะว่าโฆษณาส่วนใหญ่เนี่ยเข้าถึงคนที่อยู่นอกกลุ่มเป้าหมายนะครับหรือว่าผู้คนที่มีแนวโน้มจะไม่บอกต่อคนรอบข้างเกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้เห็นหรือว่าได้ฟังมา Audio Voice by B Social Media เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปวิดีโอถัดไปอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามเราด้วยนะคะ